สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับยังอยู่ที่อำนวยการช่าง6 ปียังแจ๋วอะคันนี้หน้ารถเดียวเจชินจะให้จากสุพรรณบุรีครับโอ้คุณขับนี่สุดยอดค่าตัวก็ไร่ละ40 บาทครับส่วนใหญ่จะเจอข้าวนอนไหมน้องข้าวนอนนาเอาได้กินนะสุดยอดครับเปลี่ยนด้วยนะเลนนิดคุยกันต่อ JO84 ครับโบเดียว J4 260 พลังม้าปั๊มไดกินคู่ครับขับก็เดิน12 HT มอเตอร์ไดกินปั๊มไดกิน23นะครับไฟแท็ก80สังเกตที่ฟางครับเลน304น้ำคลุกคลิกนี้ชอบครับก่อนจะลงงานเนี่ยทีมงานทำงานรถเกี่ยวสุพรรณนี่ก็จะเมนเทนแนนซ์ซ่อมบำรุงหนักประสิทธิภาพเต็มร้อยครับตามลุยครับผมเลิกถือว่า11ลูกที่สุดยอดน้องรถนั่งเต็มรถเต็มครับคนมาเลยจะเจองูเหลือมไหมพี่น้องซ่อนแต่ฟางเนี่ยกินฟางได้ไหมน้องจัดมากครับ260อัตราสิ้นเปลืองน่าจะไร่ละ100น้องข้าวก็13 บาทหลุมลึกไม่ใช่ปัญหาครับ12 HT สุดไปแล้วงานนี้ถ้าเดินซับไม่ยอมหรอกน้องเอ้ยเรือเข้าตาวิ่งจนเหงื่อเข้าตาพี่น้องพุดรั่วไปแล้วครับรองเท้าพุดรั่วแล้วขอบคุณเจชินจัดให้ครับอำนาจรถเดียววันนี้จัดไปประมาณคันละ40 ไร่ครับพอด้วย600วันเริ่มงานวันแรกครับเรื่องอะไรจะ
ลืออีกครึ่งหนึ่งครับโอ้คนขับเขาเก่งแล้วก็แรงครับไม่ไหวไปต้องหอบแล้วส่องไกลหน่อยคนละข้างครับจะเห็นได้ว่าข้าวเนี่ยเต็มแล้วครับเต็มตู้แล้ว2 ตันครึ่ง2 ตันครึ่งก็คือตันละ1,000 กิโลเนาะตันละ13,000 2 ตันก็26,000 บวกด้วย 7,500 6,500 เนาะเป็น 22,500 บาทเอาไปขายแต่ว่าต้องจ่ายค่าอุ้มนะครับค่ารถที่ตกไร่ละ600ลังเลยก็จะเหลืออยู่ครับเหลืออยู่แบกหนักไม่อยู่แบกหนักจะวิ่งแรงอยู่ครับดูข้างหน้าบ้างข้าวนอนคักๆเลยพี่น้องโอ้รถเกี่ยวแจ๋วครับแจ๋วเปิดฤดูกาลพี่น้องข้าวเบารถเก็บให้หมดนะ